บทอักขยันต์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งแมวเหนียวแยกเขี้ยวยิงฟันแมวเอ้ยแมวเมียวรูปร่างปะเปรียวเป็นนักหนาร้องเรียกเมียวเมียวเดี๋ยวก็มาเขาแข่งเขาค้าน่าเอ็นดูรู้จักเอารักเข้าต่อตั้งคำซ้ำนะระวังหนูควรนับว่ามันกตัญญูพอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่